วัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเลื่อยชักที่ใช้พ่วงกับตัวสว่านนะครับนี่นะครับผมก็สั่งมาจากใน Lazada นะครับราคาก็อยู่ที่210 บาทนะครับแล้วก็รวมส่งอีกก็เป็น250นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ครับเราก็แกะใส่ตั้งแต่ครับนี่คือตัวมือจับนะครับอันนี้คือตัวเลื่อยชักนะครับแล้วก็มีอันนี้คือวิธีประกอบแล้วก็มีใบตัดเหล็กนะครับใบตัดไม้นะครับโอเควิธีประกอบนะครับก็คือปลายเนี่ยมันต่อเข้ากับตัวสว่านนะครับเวลาหมุนแล้วมันก็จะชักอย่างนี้นะครับวิธีใส่ใบเลื่อยก็ทำอย่างนี้นะครับมันจะมีรูใส่ใบเลื่อยตรงนี้นะครับซึ่งก่อนที่เราจะใส่เราก็ดันตัวนี้ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็เอาใบเลื่อยใส่เข้าไปนะครับเนี่ยเข้าไปแล้วก็ปล่อยนี่นะครับปล่อยตัวนี้ลงไปนะครับมันก็จะล็อกมันก็จะอยู่แล้วนะครับก็เราก็จะได้ใบเลื่อยอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้จับนะครับซึ่งสามารถใส่ได้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับใส่ได้2ตีนะครับแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ทำด้านซ้ายนะครับทำไมเขาถึงทำด้านขวานะครับนี่แหละครับก็งงอยู่ว่าทำไมเขาไม่ทำด้านซ้ายทำไมเราต้องมาจับด้านขวาอย่างนี้นะครับหรือว่าด้านอย่างนี้หรือว่าจะตัดอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราลองไปตัดดูจะได้รู้ว่าตัดแบบไหนมันถึงจะถนัดนะครับทีนี้เราก็มาพ่วงกับตัวสว่านเลยนะครับแล้วก็คลายตัวนี้ออกนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่พ่วงเข้าไปเลยนะครับอย่างนี้แล้วก็บีบนะครับทีนี้มันก็แน่นแล้วนะครับแล้วเวลาใช้ก็ทำอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปตัดดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเจ้านี่นะกวนมากเลยทำงานเนี่ยมันจะมากวนตลอดเวลาเลยตอนนี้มันหลับไปแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปต่อได้นะครับครับหลังจากที่ผมทดลองใช้ตัวเลื่อยชักที่พ่วงกับตัวสว่านตัวนี้นะครับรู้สึกว่ามันก็พอใช้ได้ระดับหนึ่งแต่มันยังไม่ถึงขนาดว่าดีนะครับซึ่งอันนี้คือใบเลื่อยที่ใช้สำหรับตัดเหล็กนะครับส่วนอันนี้เป็นใบเลื่อยสำหรับตัดไม้นะครับจากการทดลองตัดไม้ไผ่ผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเข้าดีเท่าไหร่นะครับส่วนการตัดเหล็กนะครับจากที่ผมตัดเหล็กนะครับผมก็ลองเอาตัดตรงนี้นะครับซึ่งลักษณะการตัดเนี่ยมันตัดเข้าค่อนข้างยากนิดนึงครับใบเลื่อยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ใบเลื่อยหรือเปล่านะครับส่วนการตัดไม้นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับตัดไม้อย่างอันนี้คือไม้ต้นหมอนเนี่ยมันก็ตัดพอใช้ได้นะครับเป็นไม้ขนาดเล็กนะครับแต่พอเรามาตัดไม้ขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย
อันนี้ประมาณเกือบ2 นิ้วมันก็ตัดได้แต่ยังเข้าได้ไม่ดี ยังไม่เป็นที่พอใจของผมนะครับเมื่อเรามาเทียบกับการตัดด้วยตัวเลื่อยคันธนูตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าเลื่อยคันธนูเนี่ยมันจะไวกว่านะครับแล้วก็มันตัดได้ดีกว่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเลื่อยคันธนูเนี่ยมันสามารถตัดได้ทั้งตอนขาไปแล้วก็ขากลับนะครับขาไปขากลับมันก็เลื่อยไม้ได้ตลอดเวลานะครับแต่ใบเลื่อยที่มากับตัวเลื่อยชักตัวเนี้ยใบมีดมันเลื่อยได้เฉพาะขากลับขาไปมันเลื่อยไม่ได้นะครับดูจากลักษณะของใบเลื่อยนะครับอันนี้คือข้อเสียของไอตัวใบเลื่อยที่มากับตัวเลื่อยชักตัวนี้นะครับและอีกอย่างคือเลื่อยชักมันก็ไปได้แค่ระยะสั้นๆนะครับแค่นี้เองนะครับมันก็เลยทำให้ตัดได้ช้านิดนึงนะครับผมก็สรุปให้ทุกท่านฟังอีกทีนึงนะครับว่าตัวเนี้ยก็พอใช้ได้นะครับสามารถตัดไม้เล็กๆได้นะครับแต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่ๆเนี่ยสัก 2-3 นิ้วขึ้นไปเนี่ยคือมันก็ตัดช้าลงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไม้ที่เป็นไม้แห้งเนี่ยมันก็ยิ่งเข้าได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าโดยลักษณะของใบเลื่อยของมันแล้วก็มันก็ไม่สามารถตัดไม้ใหญ่ได้นะครับมันก็สั้นๆแค่นี้เองนะครับโดยภาพรวมนะครับผมคิดว่าถ้าตัดไม้เล็กๆเนี่ยหรือว่าตัดเหล็กเล็กๆเนี่ยก็พอใช้ได้นะแต่ถ้าจะตัดเยอะๆแล้วก็ตัดไม้ใหญ่ๆเนี่ยผมแนะนำใช้เลื่อยคันธนูดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าจะตัดเหล็กเนี่ยคือมันช้ามากนะครับผมไม่แนะนำนะครับสำหรับตัวนี้นะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็ผมก็มารีวิวให้ทุกท่านดูเพียงเท่านี้นะครับก็เอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อได้นะครับโอเคผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ